เอ้ยทริปหาปลาแกงครับวันนี้อันนี้เราจะมาตกเป็นหน้าดินอย่างเดียวนะครับชุดหน้าดินของเราอันนี้เป็นชุดตกกระพงครับเราใช้เบอร์16ไม่รู้ว่าเจอตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลุ้นกันดูแล้วก็ชุดตกอังจอเราใช้เป็นเบอร์11ครับแล้วก็ตะกั่วลูกไม่ต้องใหญ่มากอะไรนี้ลงไปไม่ทันเลยสงสัยทริปนี้จะเป็นทริปซวยนะครับดูลางแล้วไม่ทันไรถาดก่อนเพื่อนแล้ว2 ทีแล้วมีคนลืมมีอะไรเยอะเรียบร้อยเอาเลย จ่อทางหม้อจะไม่มีใครได้ข้างหม้อไหมเนี่ยประเดิมตัวแรกแล้วอุ้ยกระพุ้งหรือเปล่าโย่สวยมากตัวนี้กำลังจะยกขึ้นพอดีนะโอ้โหของแท้เลยครับตัวนี้โอ้ยเย้จบต้องไงโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ลุงมาตั้งนานมาเรียบยาวมาเรียบเดี๋ยวน้ำมันเลี้ยวไงโอ้โหใหญ่มากตัวใหญ่มากเฮ้ยไซส์มีครึ่งโลครับตัวนี้ก็ย่อมเลี้ยงโตว้ากันเลยอยู่ต่อไปตาลุงแย่ไปก่อนตรงนี้นะเบ็ดเบอร์9ครับน้ำเดียวกันเราอยู่ได้ไหมตัวใหญ่มากเอาไปโอ้ยหักเสียงจังวะเอาจะเป็นโรคเข้าเหรอทำไมอ่ะโรคเป็นอะไรวะสามมือก่อนเฮ้ยทำไมวะสามมือก่อนปลามันมาเข้าอยู่ล็อกเลยอยู่ล็อกทางเฉยเลยจะติดเยอะปืนแตกเพื่อนแตกอ๋อแล้วเรายังดึงเยอะนะยังไงไม่ใช่เปลี่ยนได้โอ้ยสามมือก็ได้อะนี่ฟังเฉยเลยล็อกน่าจะล็อกเลยเบื้องพังไปเนี่ยโอ้เดี๋ยวได้ยังแตกไปเนี่ยโอ้ยังใหม่เลยตัวนี้ไม่ได้เล่นปลาหนักเลยนะเฟืองแตกไปแล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นปลาไม่ค่อยได้ใช้เลยดีว่าแตกเลยกลัวบึ้งอยู่แล้วเอาแล้วปลาอยู่นู่นอายุก็อยู่แล้วหมุนมาเลยโอ้วัดเล็กจังวะปลาเล็กตัวเล็กได้พร้อมกันเลยอันนี้อังโจอันนี้ข้างหม้อเดี๋ยวขอเทียบกันหลุดเนาะอีแขนนี่ก่อนดิมีน้าถามนะครับว่าอังโจกับข้างหม้อมันต่างกันตรงไหนนะมันนี่นะครับอันนี้เป็นอังโจนะครับอังโจมันจะมีจุดดำๆมันมีข้างมีปานเหมือนกันครับมีปานเหมือนกันครับแต่ว่าอังโจมันในตัวลายครับมันจะมีจุดดำๆตรงนี้แต่ว่าข้างหม้อมันมีปานเหมือนกันแต่มันจะไม่มีจุดดำครับสังเกตนะครับ
มันจะไม่มีจุดดำ ต้องกินเบาแล้วก่อน อันนี้จะมีจุดดำจุดดำจะเป็นอังจ้อนะครับ ส่วนข้างหม้อมันจะเป็นแบบเรียบๆมาดึงเลยเอาปลานี่ลุดไอ้ลุด โอ้ยทำไมของเพื่อนหลุดทำไมของเราแน่นเลยวะ มัดใส่ช่อง หลุดแล้วโอ้โหมีปลามาด้วยไอ้เหี้ย โอ้มันโดน โอ้ย แขกโอ้ยบูตู้เอ้ยตู้เอ้ยมันเป็นตีเดียวกับขยะงอนะพวกหัว ไอ้รู้ไหมลากออกมาเลย ลากออกมา ที่ตามมาก็มาอย่างเงี้ย ลากออกมาจาก เมื่อกี้นึกว่ากินขยะมาน่ะดูหน่อยครับเมื่อกี้ ลากออกมาจาก ลากกองเลยนะได้กับพี่ ติดอยู่ในกองดูครับ เป็นแพเลยครับลากออกจากกองมา ยัง อย่างโหดเลยตัวนี้ ทำก็จะหลับไปแล้วไงกองอีกไง นี่ไม่รู้ว่าปลากินนะนี่คิดว่าติดกองอย่างเดียว พี่อย่างเงี้ยไปน้องพี่เดี๋ยวผมต้องเตียงไปเอาไปอยู่กองเตียง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ น่าจะ มีหลังเหรอ มีว่านะทำไมไม่มีหลังมาโจ๊กอย่างมันยิงมันอยู่หลังบูมกะโหลกกะโหลกโอ้โหกะโหลก เฮ้ยผ่านเลย โลกว่าครับตัวนี้โลกว่าทะเลครับบุกทะเลอันนี้โลสามมีแน่หลังเปล่ามีหลังโอ้ย มีหลังแล้วโอ้ยกขึ้นมาเลย เสียวมีดูดน้ำเสียวอ่ะระวังเอาเงี้ยออกดีกว่าอันตรายจริงอะไรนี่เฮ้ยระวังกันน้องเอาตั้งที่พื้นนะ เรียบร้อยครับ มีหลังตัวที่สองนะที่สอง ตาเงี้ยเลยกดอยู่กำยังไงก็ได้ก็ได้ตั้งของเก็บทีเดียว อยู่ไหม นู่นมันควันไปไกลอยู่กัน เดี๋ยวอันนี้แกะออกยัง เก็บไม่ออกทีนู้นเอาไอ้นู้นออกก่อนก็ได้ โอ้ยตัวใหญ่วะมีหลังแล้วมั้งเอ้าเร็วมันลาวมันมีหลัง มีหลังแน่นอนกูอย่าสายขาดนะ มาคนแล้วคนที่นั้นแล้ว ไม่นุ่นไกลหลุดนุ่นมีหลังแล้วมีหลังอยู่แล้ว เสียงก่อนเลยตัวเลยใหญ่กังเลย ตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เล่นเด็ก โอ้ มีโลกว่าด้วยนะ ตัวใหญ่อยู่ โอ้เท่าผมแล้วมั้งใกล้เคียง ใกล้เคียงเลยสายใช้ได้ครับตัวนี้สายนี้มีโลอยู่นะมีโลสายโลได้อยู่ของทีครับแต้มนี้ของทีนี่ชีวิตมีปมครับกำลังแกะกัน ไม่ว่างโชว์ปลาครับตอนนี้กำลังแกะปมอยู่ไอ้ยา เล่ติดมันติดไม่ใช่ข้าวปากดิจะเลย ไม่ได้ติดปากนะ มันเก็บเบ็ดลบมาถึงเจียวติดมาโอ้อันนี้ก็จะได้มาแล้วมาแล้วอังโจครับอังโจ
เอ้าปลาอะไรวะกินแล้วเงียบเลย ไม่รู้นะมันไม่รู้มันกินอ่ะลองยกเล่นๆเออ งัว เอาโอ้โห ไม่เอาเอาไปใกล้ ดูนะไปเกี่ยวหางมันเนี่ย ๆเอาไปใกล้ๆจะมันจะมาอ้วนจัดเลยอ้วนมากเลยอ้วนจังเลย ตัวเมื่อกี้ก็เกี่ยวข้าง ตัวนี้มาเกี่ยวหาง เกี่ยวหางครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าปลามันกินไหนลองยกเล่นๆดู เกี่ยวหางซะงั้นเด้อ อ้วนจัดเลย อืมไม่รู้ว่าปลามันกินอ่ะ ลองยกเล่นๆดูไม่เกี่ยวหางเฉยเลยไม่กินยังเลยวะเนี่ยโอ้โหตัวเติบทั้งนั้นเลยตึกๆแค่นี้เดี๋ยวมันตอดแค่นี้เองวะนั่นมาแล้วหัวโมง ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนเอาโว้งเหรอ ถ้างงยิงแบบนั้นในตัวมันนิ่มอยู่นิด ผมโม่งกินกุ้งเป็นนะครับเนี่ยตัวใหญ่อยู่ดูคันครับคันกับปลาครับกันตกกุ้ง คันตกกุ้งครับ 180 บาทจะได้ทุกงานมาอยู่คันเดียว หวานอยู่คันเดียวตอนนี้ มาแล้ว โอ้โหไหนเอ้ยสวยตัวนี้ เล่นติดกอบปากมิม โอ้โหเอาโชว์หน่อยสวย น้ำหนักดีอยู่ สวยมากครับอังโจเอ้ารถโอ้อยู่ ตั้งจับ ว้าวอังโจมาแล้วอะไรครับอังโจเบ็ดเกี่ยวนิดเดียวเองนะ กินกบปาก นี่ถ้าสายหย่อนนี่หลุดไปแล้วนี่เบ็ดมันเล็กไซส์สวยอยู่เว้ยอยู่กินนอชิบหายเลยเอ้าเมาอยู่เลยเมื่อกี้ไม่ได้หมายนี้ได้คนเดียวเลย อันโจเนี่ยนี่ปลายน้ำอะไรเนี่ย อยู่เอาหลุดเฮียเอ้ยเอาอยู่มันวิ่งตามเหรอเพราะว่าหลุดอะไรวะขึ้นมาด้วยนะได้รีวิวขายปีนี้ไหมดึงซากเรือพวกมาไล่ พวกอะไรอ่ะไม่ต้องเครื่อง น
อู้ใหญ่จังวะใช้เบ็ดเหรอ ตักเลยเดี๋ยวในมีจะได้แบบนี้ขาดไปเลยมันลงน้ำไม่เอาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเก็บมาเกือบ ใช้เบ็ดเนาะโอเคครับ เปลี่ยนเมื่อกี้เป็นคนแรก ก็ตอนนี้เป็นเวลา หิวเลย 6 โมงเย็นแล้วครับเราก็เหยื่อของเราหมดแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ กับทริปวันนี้ทริปหาปลาแกงครับวันนี้ปลามีหลังปลาเก๋าแล้วก็ ตัดเทียมนี้เลย เดี๋ยวให้ไต่ถือก่อนอันนี้ผูกยัง ครับ อันนี้ แล้วก็ จอ จอครับ หลังครับเก่าไม่เยอะเมื่อวานเยอะกว่า ตกกันก็สนุกครับวันนี้ทริปหาปลาแกงก็ท่านใดสนใจจะมาตกนะครับกับนี่ครับไต่แบงค์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ